เริ่ม สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะเราก็จะมากินหน่อไม้ปรุงรสนะคะนี่ค่ะปรุงแบบนี้เลย อีกฝั่งหนึ่งแกะอีกฝั่งหนึ่ง เราแกะอย่างนี้ ไหนใช่เหรอ นะคะแกะด้านล่าง โอเคชิมดูก่อนนะคะได้ไหมอร่อยไหมคะแซ่บไหมคะโอเคผ่านไหมคะ เผ็ดๆนัวๆเลยนะคะทุกคน ผ่านไหมคะโอเคจิ้มในตะกร้าได้ไหมคะ ได้เลยค่ะใครอยากกินนะคะใครอยากได้นะคะแบบนี้เลยค่ะจิ้มในตะกร้าเลยนะคะทุกคนอร่อย